กฎแห่งการครองใจคนครับในเอพิโซดนี้ผมจะนำบทสรุปจากหนังสือ The Rules of People จะต้องมีกลยุทธ์แบบไหนเราถึงจะสามารถพิชิตใจคนหรือเข้าไปอยู่ในใจคนได้ใครก็ตามที่มีความสามารถในเรื่องของคนจะมีความได้เปรียบในทุกมิติในช่อง The Library Podcast เองก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างเยอะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกไม่มีศาสตร์หรือศิลป์ที่ตายตัวทั้งหมดจะต้องใช้เวลาเรียนรู้ทั้งปรัชญาทั้งวิธีการเข้าไปอยู่ในใจคนหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นกุญแจสู่ความปรารถนานั้นครับกฎแห่งการพิชิตใจคนในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของ People Skill ผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ You are listening to The Library Podcast ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระหากพูดถึงเรื่องกฎของการพิชิตใจคนผมจะสนใจหนังสือเล่มนี้เป็นพิเศษครับคุณริชาร์ดเทมพลาร์ครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นผู้เขียนคนแรกๆที่อยู่ในช่วงของการเริ่มอ่านหนังสือในช่วงมัธยมปลายของผมผู้เขียนท่านนี้ครับมีอิทธิพลกับชีวิตของผมมากและพูดถึงเรื่องของคนเขาก็มีโอกาสได้เขียนหนังสือเล่มนี้มาในก่อนหน้านี้ผมได้นำหนังสือเล่มนี้มาทำเป็นพอดแคสต์ยาวนะครับในพาร์ทนี้ผมจะนำบทสรุปและวิธีการหรือกลยุทธ์ในการเข้าไปอยู่ในใจคนหากคุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ที่จะครองใจคนได้ไม่ว่าคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามคุณจะได้เปรียบครับเพราะหากเราลองมาสังเกตเราจะมีความสำเร็จที่ได้นิยามเอาไว้เงินชื่อเสียงอำนาจตำแหน่งหน้าที่การงานหรือแม้แต่ความสุขทั้งหมดครับหนีไม่พ้นเรื่องของคนเลยความสัมพันธ์คอนเนคชั่นการมีผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้อื่นสิ่งเหล่านี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับฉะนั้นถ้าเราไม่มีทักษะเรื่องคนต่อให้เราจะเชี่ยวชาญหรือมีศักยภาพในการทำอะไรขนาดไหนมันจะติดเพดานครับเพราะเรื่องของคนเลยและเรื่องของความเป็นผู้นำก็จะยิ่งหนีไม่พ้นเรื่องนี้ฉะนั้นในส่วนนี้ครับเราจะมาดูกันว่าผู้เขียนเขาได้สรุปบทเรียนเรื่องของคนมาไว้ในหนังสือของเขามีอะไรบ้างหนังสือเล่มนี้ผมจะแบ่งออกมาเป็น4เฟสนะครับแต่ละเฟสก็จะมีมิติเรื่องของคนที่แตกต่างกันไปเรามาเริ่มกันที่เฟสที่1ครับส่วนที่1 The nature of people ธรรมชาติของมนุษย์ครับหากเราอยากจะเก่งคนเราต้องรู้ก่อนธรรมชาติการคิดการกระทำการตอบสนองของมนุษย์เป็นอย่างไรหากเราเข้าใจสิ่งนี้เราจะรู้ว่าแต่ละคนมีความแตกต่างจริงอยู่ครับสิ่งหนึ่งมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดและคิดหาเหตุผลได้มากที่สุดแต่ในบางช่วงเวลามนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่งี่เง่าที่สุดก็ว่าได้ครับบางทีเราก็เป็นคนนั้นเองนี่คือความเป็นจริงเรามาดูกันว่าคุณริชาร์ดเทมพลาร์ได้เขียนธรรมชาติของมนุษย์ว่าอย่างไรข้อที่1 Everyone don't have to be like you ผู้คนบนโลกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนท่านครับข้อนี้ตรงตัวเลยหลายครั้งเราอยากให้ผู้คนคิดกระทำและเชื่อในเรื่องเดียวกับเราซึ่งผมอาจจะบอกกันว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยถึงแม้เราจะอยากรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นแบบนั้นแต่นี่คือกับดักหากเราจะไปเปลี่ยนแปลงใครให้เป็นเหมือนเรากำลังเทน้ำซึมบ่อทรายเรากำลังทำในสิ่งที่ไม่มีทางเป็นไปได้เลย2อย่างที่เปลี่ยนได้ยากที่สุด1คือเปลี่ยนแปลงโลก2คือเปลี่ยนแปลงคนมันเปลี่ยนแปลงยากครับฉะนั้นข้อแรกมันเป็นการปลูกฝังสติปัญญาให้เรารับรู้ว่าต่อให้ผู้คนบนโลกจะแตกต่างขนาดไหนหลายครั้งเรามักจะอยากไปเปลี่ยนแปลงพวกเขาแต่อย่าได้กระทำการแบบนั้นหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงใครก็ตามอย่าได้ไปพูดอย่าได้ไปใช้คำพูดเพราะการกระทำของท่านนั่นแหละจะกลายเป็นตัวอย่างของเขาหากเขาจะเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเริ่มต้นมาจากตัวตนของเขาเองผมชอบเรื่องราวหนึ่งหนังสือหลายเล่มพูดถึงเรื่องนี้ม้าครับเราสามารถจูงม้าไปที่แม่น้ำได้แต่การที่ม้าตัวนั้นจะดื่มน้ำหรือไม่นั้นมันเป็นเรื่องของม้าตัวนั้นครับต่อให้เราจะกดหัวมันจะดื่มหรือไม่เราก็ไปควบคุมไม่ได้อยู่ดีฉะนั้นครับเรามีสิทธิเพียงแค่การพาม้าไปที่แม่น้ำเท่านั้นส่วนเรื่องราวที่เหลือไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วนี่คือกฎข้อที่1ผู้คนไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนท่านข้อที่2 People want to listen what they wish ผู้คนอยากรับรู้ในสิ่งที่พวกเขาอยากฟังครับข้อนี้อาจจะเป็นอีกความจริงหนึ่งที่เราอาจจะต้องเจอกับประสบการณ์ตัวเองจริงๆถึงจะรับรู้ได้ผู้คนบนโลกนี้ครับหากเราพูดอะไรก็ตาม
แต่มันไปขัดกับความเชื่อหรือความรู้สึกของเขาต่อให้สิ่งที่เราพูดมันจะดีขนาดไหนเขาก็ไม่ฟังครับนั่นคือความเป็นจริงคุณผู้ฟังลองคิดถึงช่วงเวลาที่เราไปโต้เถียงความคิดเห็นต่อให้เราจะคิดถูกแต่เชื่อนะครับอีกฝ่ายก็จะคิดว่าความเชื่อของเขาคิดถูกการไปโต้แย้งกับใครก็ตามจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงความเชื่อเราจะต้องมีผลลัพธ์ความสำเร็จบางอย่างอยู่ในตัวเราก่อนเราถึงจะมีอำนาจมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของพวกเขาได้แต่ข้อนี้มันจะอิงอยู่กับเรื่องของการสื่อสารครับเวลาเราต้องการสื่อสารให้ใครมาสนใจสารของเราอย่าพูดในสิ่งที่พวกเขาไม่อยากฟังครับพูดในสิ่งที่พวกเขาอยากฟังพูดในความปรารถนาของพวกเขาก่อนและเมื่อนั้นพวกเขาจะรับฟังคุณเองทำให้ผมนึกถึงกฎของ The Seven Habits Seek first to understand then to be understood หากเราไม่รับฟังความปรารถนาของผู้อื่นก่อนก็จะไม่มีใครในโลกนี้รับฟังคำพูดและสารของเราเลยแม้แต่คนเดียวนี่คือกฎข้อที่2เริ่มต้นพูดในสิ่งที่ผู้คนอยากจะฟังต่อไปจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ข้อที่3ครับ People believed what they believed ผู้คนจะเชื่อในสิ่งที่เขาอยากเชื่อครับข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วแต่ครับมันจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆอยู่คุณผู้ฟังมีความเชื่ออยู่ผู้คนรอบตัวของท่านมีความเชื่อบางอย่างที่เขาได้ยึดมั่นอาจจะเป็นความเชื่อความศรัทธาหรือจะเป็นความเชื่อในการใช้ชีวิตความเชื่ออะไรก็ตามแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับอะไรก็ตามที่มันไปขัดแย้งกับความเชื่อเขาจะไม่สนใจแต่อะไรก็ตามที่มันไปเชื่อมโยงกับความเชื่อของเขามันจะดึงดูดความสนใจของเขาได้เยอะมากคุณผู้ฟังลองคิดถึงสถานการณ์ที่ว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคนที่มีความเชื่อแบบหนึ่งจะมองสถานการณ์นี้ไปในอีกแบบหนึ่งกับคนที่มีความเชื่อตรงกันข้ามก็จะมองไปอีกแบบหนึ่งทีนี้มันจะมีบริบทกับชีวิตจริงแบบนี้ครับเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นวิกฤตคนที่มีความเชื่อแบบ growth mindset คนที่มีความเชื่อว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงพัฒนาได้เขาก็จะมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่มีความเชื่อแบบตายตัว fixed mindset ก็จะมองว่ามันเป็นโชคชะตาไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้บ้าหรือเปล่าจะไปพยายามทำไมเห็นไหมครับเหตุการณ์เดียวกันแต่ความเชื่อแตกต่างกันทีนี้มันจะเริ่มเป็นปัญหาหากเรามีความเชื่อที่เป็นอคติเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเจ้าความเชื่อนั้นจะกำหนดและพยากรณ์โชคชะตาของเราไปในทางของความล้มเหลวซึ่งมันอันตรายมากแต่ถ้าหากความเชื่อของเราเป็นไปในทางของการเติบโตการพัฒนาความเชื่อนั้นก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จเท่านั้นเลยครับแต่หากเรามาลองวิเคราะห์กันดูไม่มีความเชื่อไหนผิดหรือถูกเลยครับไม่มีเลยผู้คนจะเชื่อในสิ่งที่เขาอยากเชื่อเท่านั้นในโลกนี้ไม่ได้แบ่งเป็นขาวกับดำบางทีมันก็เป็นสีเทาๆที่มันไม่ได้แบ่งกันชัดเจนขนาดนั้นความเชื่อไม่มีผิดมีถูกอยู่ที่ว่าเป้าหมายในชีวิตของท่านคืออะไรแน่นอนผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังผมอยู่อยากประสบความสำเร็จวันหนึ่งท่านก็จะต้องมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีฐานะร่ำรวยความเชื่อของท่านนั่นแหละครับจะเป็นตัวกำหนดอนาคตที่กำลังจะมาถึงในชีวิตนี่คือกฎข้อที่3ในเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ต่อไปกฎข้อที่4 remember the law of first impression จำความรู้สึกแรกพบให้ดีความจริงก็คือเราจะไม่อยากตัดสินกันที่รูปลักษณ์ภายนอกใช่ไหมครับสิ่งนี้คือสิ่งที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอเราไม่ควรตัดสินคนที่ภายนอกเราควรจะมองไปที่แก่นลึกของคนคนนั้นจริงๆแต่ธรรมชาติของมนุษย์ถูกสร้างมาให้ตัดสินกันที่ภายนอกมาตั้งแต่แรกเลยครับเหตุผลเป็นแบบนี้ครับคนอ่านยากครับการที่จะยั่งลึกไปถึงจิตใจคนเป็นอะไรที่ยากและใช้เวลานานมากธรรมชาติครับก็เลยสร้างให้มนุษย์ตัดสินกันที่ first impression เป็นหลักมาด้วยเวลาเราเจอใครก็ตามหากคนคนนั้นไม่สามารถสร้างความประทับใจแรกให้เราได้มันจะมีแนวโน้มว่าเราอาจจะไม่ชอบคนคนนั้นไปเลยหรือเขาจะต้องพยายามหนักมากที่จะดึงดูดความสนใจให้เรากลับไปสนใจเขานี่คือกฎของ first impression ครับและมันมีความสัมพันธ์มากหากเราต้องการเจอใครสักคนที่มีผลกับผลประโยชน์ธุรกิจหรือแม้แต่มีผลกับอนาคตที่ของความสำเร็จนะครับ first impression เป็นสิ่งที่ต้องลงรายละเอียดครับเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องดูแลให้ดีเราอาจไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อแต่เราจะต้องแต่งตัวทำตัวให้ดูดีมันเปรียบเสมือนการให้เกียรติสถานที่และให้เกียรติผู้คนที่เราจะไปพบเจอมันก็คือการสร้าง first impression หรือแม้แต่การเริ่มต้นประโยคด้วยการ break the ice หรือการทำลายกำแพงซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกบุคลิกกิริยาสีหน้าแววตามีผลกับ first impression ทั้งหมดเลยครับดังนั้นฝึก first impression ครับต่อให้เราจะชอบหรือไม่ชอบแต่ธรรมชาติของมนุษย์ถูกสร้างมาแบบนี้นี่คือกฎข้อที่4ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5 people want to be praised ผู้คนต่างอยากรู้สึกมีคุณค่าครับ
ข้อนี้ตรงตัวเราทุกคนครับตัวท่านตัวผมเราอยากที่จะมีคุณค่าในสายตาของใครบางคนเวลาเราทำงานลึกๆเราอยากทำงานเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้สึกมีคุณค่านี่จะเป็นเหตุผลครับทำไมเวลาคนเกษียณหรือไม่ได้ทำงานกลับรู้สึกว่างเปล่ากว่าเดิมไม่ได้เหนื่อยไม่ได้พยายามอะไรหนักแต่รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีความสุขเลยเหตุผลเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีคุณค่านั่นเองมนุษย์ทุกคนถูกสร้างมาเพื่อให้สร้างคุณค่ากับบางสิ่งบางอย่างงานที่ท่านทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นการสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับสังคมไม่ใช่การเอาผลประโยชน์เข้าตัวเพียงอย่างเดียวนี่จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกเขาจะมีเป้าหมายที่ใหญ่เขาจะมีเป้าหมายที่สร้างอิทธิพลการเปลี่ยนแปลงบางอย่างสิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากตื่นขึ้นมาสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ฉะนั้นครับทุกคนบนโลกนี้ต่างอยากมีคุณค่าหากเราต้องการครองใจคนทำให้เขารู้สึกว่ามีคุณค่าและเขาจะสนใจคุณเองนี่คือกฎข้อที่5ต่อไปจะเป็นส่วนที่2นะครับเฟสที่2 help people จงเป็นผู้ช่วยเหลือผู้อื่นข้อนี้หากเราไม่สามารถให้ความช่วยเหลือต่อผู้อื่นได้เราก็จะไม่มีทางได้รับความสนใจจากผู้อื่นการช่วยเหลือผู้อื่นคือการเป็น giver ครับการเป็นผู้ให้คนที่มีความเป็น giver มันจะเหมือนเสียผลประโยชน์ครับแต่จริงๆแล้วเราได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาความสุขความอิ่มเอมความพึงพอใจและในระยะยาวการเป็น giver หรือผลประโยชน์ที่เราให้กับผู้อื่นจะกลับมาที่ตัวเราเองนี่คือความสำคัญของการเป็นผู้ให้ครับสำหรับกฎข้อที่1ของเฟสนี้ครับ responsible yourself first จงเป็นผู้รับผิดชอบตัวเองให้ได้เสียก่อนหากเราอยากจะพัฒนาชีวิตผู้อื่นหากเราอยากจะรับผิดชอบชีวิตผู้อื่นคนแรกที่เราต้องรับผิดชอบไปได้คือใครรู้ไหมครับหนีไม่พ้นตัวเราครับนี่คือคนที่นำได้ยากที่สุดในบางเวลาหากเราอยากจะเป็นผู้นำคนมีอิทธิพลกับผู้อื่นคนแรกที่เราจะต้องมีอิทธิพลเหนือกว่าให้ได้ก็คือตัวเราเองมันจะมีเรื่องราวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเคยได้ยินมาก่อนเวลาเรานั่งเครื่องบินครับแอร์โฮสเตสเขาก็จะบอกว่าเวลามีหน้ากากออกซิเจนตกลงมาอย่าเพิ่งไปสวมให้คนอื่นสวมให้ตัวท่านเองก่อนเพราะถ้าท่านสลบท่านก็จะช่วยใครไม่ได้เลยดังนั้นท่านจะต้องเอาตัวรอดให้ได้เสียก่อนและเมื่อนั้นค่อยมองหาการช่วยเหลือผู้อื่นนี่เป็นกฎที่เรียบง่ายแต่หลายครั้งครับเราอยากจะไปเปลี่ยนแปลงคนเราอยากจะไปพัฒนาชีวิตเราอยากจะไปพัฒนาโลกแต่เราละเลยผลประโยชน์ของตัวเองซะงั้นเราละเลยสุขภาพเราละเลยความสุขความสัมพันธ์ในชีวิตซึ่งในระยะยาวมันจะส่งผลเสียดังนั้นข้อนี้เรียบง่ายและลึกซึ้งหากท่านอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นหรือจะเปลี่ยนแปลงโลกท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองและมีแรงบันดาลใจให้ตัวเองให้ได้เสียก่อนนี่คือกฎข้อที่1ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2 listen first and stay quietจงเป็นผู้ฟังก่อนและอย่าพึ่งแนะนำหรือกระทำการใดๆบางครั้งผู้คนไม่ได้ต้องการคำแนะนำแต่เขาเพียงแค่ต้องการคนฟังเขาเท่านั้นเองผมอาจจะบอกสั้นๆเลยเวลาเราต้องการช่วยเหลือใครเพียงแค่เราเป็นผู้ฟังเขานั่นก็เป็นการส่งต่อความพึงพอใจให้เขาแล้วครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอสถานการณ์ที่ว่าเราต้องการจะไประบายกับใครสักคนแต่ยังพูดไม่ทันจบเขาให้คำแนะนำมาก่อนแล้วทั้งที่ความจริงเราอาจจะไม่ได้ต้องการคำแนะนำหรือบางทีเราเผลอไปให้คำแนะนำโดยที่อีกฝ่ายยังไม่ได้ระบายความในใจออกมาเลยนี่จะเป็นกับดักหากเราทำแบบนั้นเราจะไม่มีทางครองใจใครได้เลยหากเราสื่อสารในสิ่งที่ดีขนาดไหนแต่ถ้าเขาไม่ต้องการมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับนี่คือกฎข้อที่2ข้อนี้ผมว่าอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องฝึกผมเองก็จะต้องฝึกด้วยเช่นกันเวลามีใครมาพูดอะไรรับฟังก่อนโดยเฉพาะเรื่องราวที่เขาไม่สบายใจบางทีเขาแค่ต้องการคนที่ฟังเขาอย่างเงียบๆอย่าเพิ่งให้คำแนะนำใดๆบางครั้งเราอาจจะมีคำถามให้เขาอาจไม่ต้องมีคำตอบก็ได้ครับคำถามที่ดีจะทำให้เขาได้ค้นพบคำตอบที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเขาเองเพราะคำตอบที่ดีหลายอย่างในชีวิตมักจะมาจากตัวเราครับนี่คือกฎข้อที่2ฟังก่อนอย่าเพิ่งให้คำแนะนำใดๆกฎข้อที่3 let people control their fate จงให้ผู้คนเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองครับในข้อนี้จะคล้ายกับข้อที่แล้วเลยหากเราอยากจะเปลี่ยนแปลงใครให้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหนึ่งในนั้นก็รวมถึงลูกของเราด้วยนะครับเผื่อวันหนึ่งท่านคุณผู้ฟังก็จะมีลูกมีคนที่อยู่ในการปกครองของท่านการที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เราอาจจะชี้แนะแนวทางได้แต่เราไม่มีทางเข้าไปเปลี่ยนจิตวิญญาณที่แท้จริงของเขาได้เลยนอกเสียจากเขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายครั้งครับเวลามีคนมาแนะน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีเราจะไม่ค่อยฟังจนกว่าเราจะไปเจอประสบการณ์นั้นจริงๆเราถึงจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนี่คือความเป็นจริงครับฉะนั้นให้ผู้คนได้คอนโทรลหรือควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองนั่นคือสิ่งที่เราควรกระทำนั่นคือสิ่งที่ผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะส่งต่อให้ผู้ตามและคนรอบข้างเสมอให้เขาเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4 make people answer by themselves จงให้ผู้คนได้ค้นพบคำตอบด้วยตัวเองครับในข้อนี้จะอิงอยู่กับพลังแห่งการตั้งคำถามเราไม่จำเป็นต้องมีคำตอบไปทุกเรื่องซึ่งมันเป็นแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับแต่การมีคำถามที่สร้างสรรค์อันนี้คิดได้ครับเวลามีใครมาพูดอะไรกับเรามีใครมาเสนออะไรกับเราก็ตามเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีคำตอบแต่เราจำเป็นต้องรู้วิธีตั้งคำถามให้เขาได้ค้นพบคำตอบบางอย่างข้อนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเราไม่ตั้งคำถามเรามีแต่คำตอบเรามีแต่เรื่องราวที่จะเล่าให้กับผู้อื่นสุดท้ายก็จะไม่มีใครฟังเราอยู่ดีผมชอบเรื่องราวหนึ่งในการมีอิทธิพลเป็นหนึ่งในการสร้าง first impression ด้วยบางทีเวลาที่เราต้องการสร้างปฏิสัมพันธ์กับใครสิ่งที่คุณต้องเตรียมอาจไม่ใช่คำพูดหรือเรื่องเล่าครับแต่ต้องเตรียมคำถามกับหูไปครับเวลาคุณผู้ฟังไปเจอคนท่านได้ส่งคำถามให้เขาบ้างหรือไม่หรือท่านเป็นคนพูดอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้คือสิ่งที่ต้องทบทวนครับเพราะบางทีเราก็พูดหรือเล่าเรื่องมากจนเกินไปนั่นเองนี่คือกฎข้อที่4 make people answer by themselves กฎข้อที่5 listen what they didn't spread out ฟังในสิ่งที่ผู้คนไม่ได้พูดออกมามันคือการสังเกตนั่นเองการสื่อสารของมนุษย์มีอยู่2แบบวจนภาษากับอวจนภาษาวจนภาษาคือ verbal language นะครับเป็นภาษาที่เป็นคำพูดที่มันมีหลักการของภาษารองรับกับอวจนภาษาคือ non verbal เป็นภาษาที่ไม่เป็นภาษากิริยาท่าทางสีหน้าแววตาอันนี้คืออวจนภาษาเวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแน่นอนครับมันจะไม่ได้มีแค่วจนภาษาน้ำเสียงท่าทางรูปแบบประโยคที่เขาเล่ามีผลหมดเลยหรือแม้แต่การขยับนิ้วขยับตัวมีผลครับถ้าคุณผู้ฟังสามารถสังเกตสิ่งนี้ได้เวลามีปฏิสัมพันธ์กับใครท่านจะเป็นคนที่อ่านคนเป็นมองเห็นคนออกมองเห็นคนโดยที่เขาแทบไม่ต้องสื่อสารอะไรกับท่านเลยนั่นคือหลักและความสามารถในการเก่งคนครับการสังเกตสำหรับข้อนี้ฟังในสิ่งที่คนไม่ได้พูดบางครั้งสิ่งที่เขาไม่ได้พูดอาจสื่อสารได้ชัดเจนกว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาด้วยซ้ำต่อไปจะเป็นเฟสข้อที่3 make them be on your side โน้มน้าวให้ผู้คนเข้ามาอยู่ฝั่งเดียวกับท่านมันคือหลักในการครองใจคนแล้วครับอันนี้จะเริ่มมีวิธีการกระทำแล้วกฎข้อที่1 everyone want to be liked ทุกคนต่างต้องการให้ผู้อื่นชอบตัวเองผู้นำที่ยอดเยี่ยมจะไม่ได้ทำให้ผู้ตามมาชอบเขาแต่เขาจะทำให้ผู้ตามชอบตัวเองครับนี่คือกฎที่สำคัญและเป็นกฎเหล็กเลยหากเราต้องการให้ผู้คนเชื่อฟังหรือเข้ามาอยู่ฝั่งเดียวกับเราเราจะต้องทำให้เขาชอบตัวเองนี่คือกฎข้อที่1กฎข้อที่2 make humor มีอารมณ์ขันครับท่านไม่จำเป็นต้องเป็นคนตลกแต่ท่านต้องมีอารมณ์ขันผมจะเล่าเรื่องในตอนบรรยายทุกครั้งให้ฟังนะครับในทุกๆครั้งเวลาที่ผมจะขึ้นไปบรรยายผมจะต้องมีมุกที่จะตลกหรือไม่ตลกก็ได้แต่จะเป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้จริงจังขนาดนั้นมันจะเป็นการทำให้ผู้ฟังผ่อนคลายครับและในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนถ้าเราไม่มีอารมณ์ขันเลยเวลาใครเล่นมุกมาก็ไม่ทันเวลาใครจะส่งความตลกมาก็ไม่รับมันจะทำให้เราเข้าถึงคนได้ยากและผู้คนก็จะไม่อยากอยู่ใกล้เราซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแน่ๆผมอาจจะบอกได้เลยว่าคนมีอารมณ์ขันไม่จำเป็นต้องหัวเราะหรือไม่จำเป็นต้องยิ้มตลอดเวลาเพียงแค่จะต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจที่ได้ฟังนั่นก็เป็นหนึ่งในอารมณ์ขันครับนี่คือกฎข้อที่2ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 Don't fear to accept your error อย่ากลัวที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบหรือความผิดพลาดของตัวท่านและผู้อื่นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์แบบต่อให้เราจะทำงานหนักด้วยความขยันหรือมีวิสัยทัศน์ขนาดไหนมันก็จะยังมีเรื่องให้ท่านผิดพลาดครับต่อให้แผนเราจะดีขนาดไหนมันก็จะมีเรื่องให้ผิดแผนมีเรื่องให้ผิดพลาดอยู่เสมอนั่นคือความเป็นจริงฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวบางครั้งเวลาใครทำอะไรให้เราไม่พอใจบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือบางทีเราเองเนี่ยแหละที่ไปคาดหวังกับเขามากเกินไปผมมักจะถูกสอนจากคุณแม่อยู่เสมอว่าต่อให้เราจะเก่งหรือต่อให้เราจะพยายามขนาดไหนมันก็จะไม่ใช่ทุกเรื่องที่ได้ดั่งใจเรานี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับผมถูกสอนสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กๆครับและมันทำให้ผมเข้าใจว่านี่คือความเป็นจริงต่อให้ผมจะเก่งขนาดไหน
มันก็จะยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่พัดเข้ามาต่อให้ผมจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตามนั่นคือที่มาที่ไปของความอดทนครับนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4ครับ don't make people wrong อย่าตราหน้าว่าอีกฝ่ายผิดพูดง่ายๆกว่านี้นะครับอย่าหักหน้าผู้อื่นหลายครั้งเรามีความคิดที่ถูกแล้วเราเอาความคิดที่ถูกไปหักหน้าคนที่ผิดแน่นอนครับต่อให้เราจะถูกขนาดไหนเราก็ไม่สามารถครองใจเขาได้หากเรามีความคิดที่ดีแต่ถ้าเราไปตีตาไปหักหน้าคนอื่นว่าเขาผิดมันก็จะไม่มีประโยชน์ครับสิ่งที่เราพูดไปมันจะไม่มีใครรับฟังเลยเราอาจจะเป็นผู้ชนะก็จริงแต่จริงๆเราแพ้ครับเพราะเราเสียความสัมพันธ์ที่ดีไปแล้วโดยไม่รู้ตัวท่านอยากชนะหรือท่านอยากได้ความสัมพันธ์ครับในการโต้แย้งกับผู้อื่นหากเราอยากจะครองใจคนอย่าทำให้ผู้อื่นเสียหน้าอย่าไปหักหน้าเขาหากเรามีความคิดที่ถูกค่อยๆรับฟังเขาก่อนต่อให้เขาจะคิดผิดแต่เราต้องฟังเขาก่อนยอมรับไอเดียยอมรับวิธีการของเขาและเมื่อนั้นเขาจะเปิดใจรับฟังเราบ้างนี่คือธรรมชาติของความเป็นมนุษย์นั่นเอง seek first to understand then to be understood ครับกฎข้อที่5 be sharer จงแบ่งปันคนรอบข้างหากเราต้องการให้คนเข้ามาอยู่กับเราอยากให้คนอยากอยู่ใกล้ๆเราท่านต้องเป็น sharer ครับเป็นผู้แบ่งปันคำว่าแบ่งปันในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความสุขผลประโยชน์อะไรก็ตามถ้าเราเก็บไว้คนเดียวเลยผู้คนจะไม่อยากอยู่ข้างเราคนที่ทำงานให้ท่านก็จะไม่อยากอยู่ด้วยหากผมเป็นผู้นำที่เวลามีผลประโยชน์อะไรมาก็เก็บเข้าตัวเองหมดเลยไม่เคยแบ่งปันให้ลูกน้องก็จะไม่มีลูกน้องคนไหนอยากทำงานให้กับผมนี่คือความเป็นจริงและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเองก็น่าจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นครับจงเป็นผู้แบ่งปันเค้กบนโลกนี้มีไม่จำกัดความสำเร็จบนโลกนี้สามารถแบ่งพอสำหรับทุกคนครับมันมีเพียงพอไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ทุกอย่างที่ท่านเก็บไว้ตัวคนเดียวมันจะมีเพียงแค่ประโยชน์กับท่านแต่ถ้าท่านแบ่งให้ผู้อื่นด้วยมันจะกลายเป็นแสงเทียนที่ส่องสว่างและไม่มีเทียนเล่มไหนที่จะต้องดับลงเลยนี่คือกฎข้อที่5 be sharer ต่อไปจะเป็นเฟสที่4ครับเป็นเฟสสุดท้าย the rotten apple มนุษย์เจ้าปัญหาข้อนี้ตรงตัวครับชีวิตเราไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอแต่คนที่ดีหลายครั้งเราอาจจะต้องเจอคนที่ท็อกซิกทำให้เราไม่สบายใจทำให้เราไม่อยากตื่นมาแล้วไปทำงานท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้คำถามก็คือแล้วถ้าหากชีวิตเราจะต้องเจอกับมนุษย์เจ้าปัญหาเราต้องรับมืออย่างไรผมจะมีกฎอยู่3ข้อให้คุณผู้ฟังได้นำไปพัฒนาชีวิตตัวเองนะครับกฎข้อที่1 the only one that's changeable is you คนเดียวในโลกที่เปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวท่านเองครับนี่คือคนเดียวในโลกที่เปลี่ยนแปลงได้เราต้องเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้งเสียก่อนคุณริชาร์ด เทมพลาร์เขาจะบอกอยู่เสมอว่าเราจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นโดยที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เด็ดขาดแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ยอดเยี่ยมขึ้นเก่งขึ้นมีสติปัญญามากขึ้นไม่แน่ว่าคนที่เห็นท่านจะเห็นท่านเป็นแรงบันดาลใจและเขาก็จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดมันคือการเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตัวท่านเองให้เป็นตัวอย่างเพราะตัวอย่างที่เห็นจะเด่นกว่าคำสอนเสมอครับนี่คือกฎข้อที่1ในการพิชิตใจคนข้อที่2 bad ego comes from a feeling of inferiority ความหยิ่งพยองลำพองใจมาจากความรู้สึกต่ำต้อยในตนเองมนุษย์ทุกคนจะมีอีโก้ครับมีมากมีน้อยแล้วแต่คนแต่เราทุกคนจะมีสิ่งนี้อยู่เวลาคนคนหนึ่งเป็นพนักงานธรรมดาเขาก็จะเป็นอีกคนหนึ่งแต่เวลาที่พนักงานคนนั้นไปเป็นคนที่เป็นผู้นำเป็นผู้บริหารเขาอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ฟังใครก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมก็ได้แต่หลายครั้งเรามักจะเจอคนที่ไม่รับฟังมีอีโก้นั่นเองหรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นอีโก้ในที่นี้ครับส่วนหนึ่งมาจากปมในวัยเด็กเพราะในวัยเด็กเราต้องการมีอิสรภาพเหนือคุณพ่อคุณแม่เราอยากจะเป็นผู้ใหญ่ไวๆเพราะเรารู้สึกว่าเราถูกจำกัดกรอบในชีวิตในตอนเด็กเมื่อเราโตขึ้นเวลาเราได้อำนาจได้การยอมรับได้มีฐานะมันเป็นการเติมเต็มในวัยเด็กนั้นเราก็จะรู้สึกพึงพอใจเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราเก่งแล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราสามารถเอาชนะอุปสรรคในชีวิตได้แล้วความหยิ่งพยองมันจะตามมาครับนั่นเป็นเรื่องปกติมากแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่เท่าทันสิ่งนี้อีโก้และความหยิ่งพยองจะเข้ามาทำลายชีวิตของเราในทันทีคุณริชาร์ด เทมพลาร์เขาจึงได้บอกไว้ว่าแท้จริงแล้วคนที่มีอีโก้เยอะลึกๆเขากำลังรู้สึกไม่พอใจกับชีวิตตัวเองเขากำลังรู้สึกว่าชีวิตของเขา
ขาดบางสิ่งบางอย่างไปขอให้ท่านเข้าใจสิ่งนี้ก่อนคนมีอีโก้เยอะเขาแค่แซงทำเป็นว่าเขาเข้มแข็งแต่แท้จริงแล้วเขาต้องการการเติมเต็มบางอย่างหากคุณสามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้คุณจะไม่มองว่าคนที่มีอีโก้สูงเป็นคนไม่ดีและหากคนคนนั้นกำลังรู้สึกต่ำต้อยมันก็อาจจะเป็นหน้าที่ของท่านที่จะช่วยเขาได้ค้นพบความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเองท่านจะเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดครับต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายครับกฎข้อที่ 3 You never win others with your words only results of action ท่านไม่มีทางเอาชนะคนได้เพียงเพราะคำพูดและวาทศิลป์แต่ท่านต้องมีผลลัพธ์จากการลงมือทำด้วยนั่นคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดในข้อนี้จะเป็นเรื่องของการเอาชนะทุกคนเลยในโลกก็ว่าได้ครับเพราะคำพูดและวาทศิลป์ของเราไม่เพียงพอที่จะแสดงอำนาจในชีวิตของเราแต่ผลลัพธ์จากการกระทำจะเป็นคำพูดที่แสดงอำนาจบารมีในชีวิตได้ชัดเจนและเด็ดขาดที่สุดครับดังนั้นพูดง่ายๆเลยเวลาคุณผู้ฟังมีความฝันทุกท่านมีอยู่ในตอนนี้คำพูดของท่านไม่เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนหลงไหลและเชื่อมั่นในความฝันนั้นแต่ผลลัพธ์จากการกระทำเท่านั้นมีเพียงแค่สิ่งนี้เท่านั้นที่จะทำให้ผู้คนรับฟังและเชื่อมั่นในตัวท่านนี่คือกฎที่สำคัญที่สุดในการครองใจคนครับผลลัพธ์จากความสำเร็จด้วยการลงมือทำการทำงานหนักของท่านเองนี่คือบทเรียนจากหนังสือ The Rules of People นะครับในเฟสที่ 1เราพูดถึงธรรมชาติของคนในเฟสที่ 2เราพูดถึงการเป็น giver การช่วยเหลือผู้อื่นในเฟสที่ 3เราเริ่มโน้มน้าวให้ผู้คนเข้ามารับฟังและอยู่ข้างเดียวกับเราและเฟสสุดท้ายเป็นวิธีการรับมือกับมนุษย์เจ้าปัญหาครับนี่ก็เป็นบทเรียนทั้งหมดที่ผมสรุปมาให้จากหนังสือ The Rules of People จากคุณริชาร์ด เทมพลาร์นะครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อได้จาก The Library Shop ครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับเพราะท้ายที่สุดแล้วปณิธานของพวกเราเชื่อมั่นในอิทธิพลของความรู้และศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์สิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคนนี่คือเหตุผลที่เรามานั่งเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ